ทรัมป์หลบภัยลอบสังหารซ่อนในรถอาหารย้ายเครื่องบินลับหลังประชุมนาโต้ที่ตุรกีให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมคลิปวิดีโอของรถเข็นอาหารที่สื่อเชื่อมโยงว่าถูกใช้ในการลักลอบพาทรัมป์ลงจากเครื่องบิน Air Force One แล้วเปลี่ยนขึ้นเครื่องบินทหารกลับสหรัฐหลังประชุมนาโต้ที่ตุรกีเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากหน่วยข่าวกรองเตือนว่าอิหร่านเตรียมลอบสังหารสื่อสหรัฐนำโดย The Washington Post และอีกหลายสำนักรายงานว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐตรวจพบภัยคุกคามที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับแผนลอบสังหารประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยเชื่อมโยงกับอิหร่านระหว่างที่เขากำลังเดินทางออกจากการประชุมสุดยอดนาโต้ในกรุงอังการาประเทศตุรกีเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการลวงเพื่อพาทรัมป์ออกจากประเทศอย่างลับๆในวันนั้นทรัมป์เดินขึ้นบันไดเครื่อง Air Force One ต่อหน้ากล้องพร้อมโบกมือให้สื่อมวลชนตามปกติและจะมีการให้สัมภาษณ์สื่อเล็กน้อยแต่หลังจากเสร็จสิ้นเพียงไม่กี่นาทีต่อมาทรัมป์กลับออกจากเครื่องบินประตูอีกด้านหนึ่งและเข้าไปอยู่ภายในรถส่งอาหารของสนามบินที่ใช้ระบบไฮดรอลิกยกตัวขึ้นเทียบกับประตูเครื่องบินจากนั้นรถคันดังกล่าวลดระดับลงและขับข้ามลานบินนำทรัมป์ไปส่งยังเครื่องบิน C-32A ซึ่งเป็น Boeing 757 ที่ได้รับการดัดแปลงสำหรับภารกิจของรัฐบาลสหรัฐขณะที่ผู้สื่อข่าวและแม้แต่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบางส่วนยังคงขึ้นเครื่อง 747 โดยเข้าใจว่าประธานาธิบดียังอยู่บนเครื่องC-32A บินข้ามไปอังกฤษโดยใช้สัญญาณเรียกขานธรรมดา Reach 18 ปิดระบบที่ทำให้บุคคลภายนอกสามารถติดตามตำแหน่งเครื่องบินได้ขณะที่เครื่อง Boeing 747 ซึ่งมีทรัมป์อยู่บนเครื่องกับรับสัญญาณเรียกขาน Air Force One ระหว่างเที่ยวบินเพื่อทำให้ดูเหมือนว่าประธานาธิบดียังคงเดินทางอยู่บนเครื่องลำเดิมต่อมาเมื่อผู้สื่อข่าวถามทรัมป์ว่าเหตุใดระหว่างเที่ยวบินจึงได้รับคำสั่งให้ปิดม่านหน้าต่างเขาตอบว่าพวกเขาอาจกำลังอยู่บนเที่ยวบินที่อันตรายเนื่องจากบุคคลที่สหรัฐต้องรับมือด้วยพร้อมกล่าวว่าตัวเขาเองอยู่ในอันดับหนึ่งของรายชื่อเป้าหมายของอิหร่าน